สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนอินโทรเวฟนะครับแนวของโจบิมนี่เป็นเพลงแบบอมตะนิรันดร์กาลนะวันนั้นผมลงคลิปเล่นๆนะครับนะมีเพื่อนๆ FC บอกจานสอนอินโทรเพลงนี้หน่อยนะครับเล่นไม่ยากนะครับเพลงนี้ก็ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2คอร์ดเองนะครับคือคอร์ด G นะครับนะคอร์ด G แต่ว่าใช้เบสออน E เนาะนะครับนะจับอย่างนี้แล้วก็คอร์ด A ออน E เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ผมเล่นผมก็จะจับลักษณะจะได้เคลื่อนง่ายๆผมขี้เกียจท่านะครับนะนะครับนะคือลักษณะบีจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเนี่ยแค่นี้นะครับแล้วก็จะเล่นประมาณ4รอบเห็นไหมง่ายๆนะครับนะมีแค่2คอร์ดนะครับเล่น4รอบอินโทรมีแค่นี้เองเพลงเวฟนะครับง่ายมากเห็นไหมเอาไปลองเล่นดูนะครับนะทำไม่ยากนะครับนะลองไปเซิร์ชดูก็ได้นะครับนะเพลงเวฟ W A V E นะครับนะเราก็จะเล่นแล้วก็จะมีเสียงร้องโปรตุเกสตาดีดาดาติตาติตาติตาดาตาอันนั้นจะยากหน่อยนะครับไอ้ตรงท่อนพวกนี้นะครับนะเดี๋ยวอันนี้ต้องสอนนานหน่อยนะครับนะไอ้ท่อนที่เป็นเมโลดี้มาเนี่ยคอร์ดพวกนี้นะครับนะไอ้ครึ่งหลังนี่จะยากนะครับนะเดี๋ยวผมค่อยสอนทำในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเล่นได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ว่าจะเล่นเป็นไกด์ดูก่อนแล้วกันนะครับนะอ่ะในคลิปนี้เอาแค่อินโทรไปก่อนนะครับเพลงเวฟของโจบิมนะครับอยากผมสอนเพลงอะไรนะครับนะก็พิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเพื่อนใครเห็นใน YouTube ใน Facebook อะไรพวกนี้นะครับนะก็เจอผมในช่องทางไหนก็ลองพิมพ์มาดูแล้วกันนะครับนะโอเคในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ